ตัวอย่างที่ยกมาทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะคือข้อสอบที่ออกเรื่องความหมายโดยตรงกับความหมายโดยในที่ออกบ่อยๆออกซ้ำๆหนูจะเจอคำหลายๆคำที่ครูคิดยกมาให้ค่ะแล้วหนูก็จะได้รู้ว่าเรื่องนี้นอกจากใช้ความรู้แล้วก็ต้องใช้ดวงด้วยสุดท้ายนี้จะทำข้อสอบเรื่องนี้ได้ครูคิดขอให้หนูโชคดีค่ะไหว้พระเยอะๆแล้วเจอกันที่ข้อสอบตอบไม่ได้ว่าหนูจะได้100%กับเรื่องนี้หรือเปล่าแต่ครูคิดหวังว่าที่สอนไปวันนี้จะช่วยให้หนูเอาไปเดาได้บ้างแล้วก็เดาแบบมีหลักการค่ะสำหรับเรื่องความหมายโดยตรงกับความหมายโดยในครูคิดขอตัวลาไปก่อนนะคะเราจะไปจากเมืองทิพย์แล้วนะคะขอให้ได้รับ9 พุ่มทองค่ะสถาปนาเป็นเจ้าหลวงเจ้านางแห่งเมืองทิพย์นะคะสวัสดีค่ะ